สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องพิจารณากระดูก300ท่อนเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาพร้อมกับการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตาตั้งใจภาวนาตั้งใจฟังธรรมต่อไปการฟังธรรมกันนี้ให้พากันกำหนดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองให้ได้คนเรามักจะลืมตัวว่าตัวเรานี้ก็มั่นคงถาวรเหมือนก็จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตายดูกิเลสในหัวใจมันดิ้นรนวุ่นวายเพราะไม่เห็นอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองฉะนั้นในเวลานี้ให้ปล่อยวางอารมณ์ฟุ้งซ่านต่างๆนานาไม่ต้องนึกอะไรเพ่งดูอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองให้กำหนดในจิตในใจนี่ว่าตัวเรานี้มันตายไปแล้วนานแต่บัดนี้กระดูกยังต่อกันอยู่ให้มองทะลุเข้าไปถึงกองกระดูกหรือว่ากระดูกนี้พระพุทธเจ้าพระองค์นับได้300 ชิ้น300 ท่อนแต่หมอแพทย์แผนปัจจุบันนับไม่ถึงเพราะว่าเขานับแต่กระดูกที่แข็งกระดูกอักกระดูกอ่อนเขาไม่ได้นับจึงไม่ถึง300 ท่อนเวลานี้ให้เราเพ่งดูที่กระโบกตาของเราตานี่ก็ไม่ต้องมองให้เห็นเป็นลูกกระตาคือมองให้เป็นกระดูกเข้าไปเลยกระดูกกระโบกตานี้โหว่เข้าไปทั้ง2 ข้างตาที่เราเห็นอยู่ธรรมดาไม่มีคือมันตายยังเหลือแต่กระดูกแล้วเราดูกระดูกกระโบกตานี้คล้ายกันกับว่าเปลือกไข่ที่เขาเอาไปทำอาหารแล้วมันยังเหลือแต่โหว่ของมันกระดูกตาคนเรากระโบกตาก็เหมือนอย่างนั้นทำใจให้แน่วแล้วก็เพ่งเข้าไปที่กระโบกตาของตัวเองจะเห็นว่า
กระบอกตานี้มันไม่ใช่น่าดูแล้วถ้าจิตของผู้ใดแนวดูกระบอกตาทั้งสองข้างที่เขาว่าผีหลอกก็นี่แหละกระบอกตาเนี่ยถ้าเราดูให้เห็นแล้วมันผีหลอกชัดๆเพราะว่าลูกตาก็ไม่มีหนังตาก็ไม่มีมันโหว่เข้าไปลึกเข้าไปในกะโหลกศีรษะแสดงให้เราเห็นว่าผีหลอกทั้งกลางวันกลางคืนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่กระบอกตาเนี่ยมันก็มีมาแล้วตั้งแต่เป็นทารกจนถึงวัยหนุ่มมันก็ผีหลอกทางนั้นแหละจนแก่ชรากระบอกตานี่ก็เมื่อใดตายหมดลมหายใจเข้าไปเผาไฟกระบอกตานี่จึงจะเป็นเท่าเป็นฐานไปนั้นดูให้เห็นให้เข้าใจอันถูกต้องที่เราเห็นว่าตาดีตางามมันเป็นความเห็นผิดถ้าดูกระบอกตาของตัวเองให้เห็นให้เข้าใจแล้วมองดูเมื่อใดเวลาใดก็ให้เห็นเป็นกระบอกตาเมื่อเห็นคนก็ให้ทะลุเข้าไปถึงคนที่เราเห็นหน้านั่นก็เห็นกระบอกตาเข้าไปด้วยจิตจะได้ถอนคำว่าสวยว่างามว่าดิบว่าดีออกไปแท้ที่จริงมันก็กระบอกตาผีหลอกอยู่ทุกวันเวลาจิตนี้ก็ยังโง่เขลาเบาปัญญายังให้ผีหลอกต่อมาจนบัดนี้แล้วผีหลอกนี้มันก็จะหลอกต่อไปจนถึงวันตายถ้าไม่ได้ปัญญาญาณอันวิเศษละกิเลสให้หมดไปสิ้นไปแล้วมันก็จะหลอกลวงเราท่านทั้งหลายต่อไปทีนี้ก็ดูต่อลงมากระดูกแก้มมันโหนกขึ้นไปหน่อยทั้งสองข้างก็ดูให้เห็นให้เข้าใจแล้วก็กระดูกดั้งจมูกก็ไม่ให้เห็นเป็นเนื้อหนังถ้าเห็นดั้งกระดูกแล้วก็จะเป็นรูเข้าไป2 ช่องกระดูกแก้มกระดูกจะมาดั้งจมูกก็เป็นของไม่งามต่อลงมาแต่นี้ต่อลงมาอีกกระดูกคางข้างบนกระดูกคางข้างบนนี้ก็จะมีฟันมีเขี้ยวมีฟันเป็นซี่ๆถ้าหากว่าคนยังไม่แก่ก็มีฟันเต็มคางข้างบนนี้ถ้าคนไหนแก่ชราแล้วก็จะไม่มีฟันเหลืออยู่เหลือแต่กระดูกคางข้างบนนี้มีไว้สำหรับบดเคี่ยวอาหารสมัยที่คนเรายังไม่ตายยังไม่เหลือแต่กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกนี้แล้วก็ให้เห็นว่ากระดูกคางข้างบนตั้งแต่กระบอกตาลงมาจนถึงกระดูกคางข้างบนนี้ไม่ใช่ของสวยของงามที่เราเห็นว่าลิงเป็นสัตว์ที่ขี้ร้ายขี้เลวแต่ถ้าเราดูกระดูกคางของเราแล้วมันก็ร้ายกว่าลิงอีกเรียกว่าผีหลอกตลอดเวลาคางข้างบนนี้ก็มีคางข้างล่างอีกคางข้างล่างนี้ก็มีฟันมีเขี้ยวอยู่เหมือนกันคางข้างล่างและข้างบนนี้ที่มีฟันเป็นซี่ๆมีไว้สำหรับบดเคี่ยวอาหารสมัยที่คนเรายังไม่แตกไม่ตายยังมีชีวิตชีวาก็คือว่า
ข้างบนกับข้างล่างนี่แหละมันเป็นครกเป็นสากบดเคี่ยวอาหารแล้วจึงกลืนลงไปในลำคอไปกระเพาะอาหารสมัยที่ยังไม่ตายถ้าตายแล้วก็ยังเหลือแต่กระดูกอย่างนี้แหละเมื่อมามองเห็นคางข้างบนข้างล่างมันเป็นครกเป็นสากแต่ว่าครกสากคางข้างบนข้างล่างนี่มันไม่ได้ตำลงไปเหมือนพ่อครัวแม่ครัวตำน้ำพริกพ่อครัวแม่ครัวตำน้ำพริกหรือว่าตำลงไปยกขึ้นบนแล้วก็ตำลงแต่ว่าคางนี้ตำข้างล่างขึ้นมาถ้าหากว่าผู้ใดกำหนดได้สังเกตได้ในเวลาบดเคี่ยวอาหารจะเห็นว่าคางข้างล่างนี่ไขว่แกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่อย่างนั้นเองหรือถ้าดูของตัวไม่เห็นก็ดูคนแก่ชราเวลาเขาบริโภคอาหารเพราะว่าเนื้อหนังมันเหี่ยวแห้งเข้าไปจะมองเห็นคางข้างบนข้างล่างมันกระทบกันและแกว่งล่องแล่งให้คนเอาตาภายนอกมองก็เห็นนี่แหละให้ดูความจริงของอัฐิกังกระดูก300 ท่อนถ้ากำหนดมาถึงนี่ก็จะเห็นว่าไม่งามจริงๆมันหลอกลวงให้ลุ่มหลงมัวเมามาตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วเจ้าสังขารมารกิเลสมารเจ้าอวิชชาตัณหาพาให้คนเราและสัตว์โลกทั้งหลายลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกองกระดูกเมื่อดูตั้งแต่กระโบกตากระดูกแก้มกระดูกดั้งจมูกกระดูกคางและฟันเป็นซี่ๆคางข้างล่างและฟันดีเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็ให้รวมว่าไม่ใช่เป็นของสวยของงามเป็นของน่าเกลียดน่ากลัวด้วยถ้าเวลามันโกรธสมัยที่มนุษย์ยังไม่ตายมันก็เหยียบเขี้ยวเลียฟันนี่แหละออกมาแสดงโทสะจริตก็คือกระดูกนั่นแหละมันโกรธแต่ไม่ใช่กระดูกแท้มันจิตนั่นมันโกรธจิตหลงจิตไม่ภาวนาจิตไม่ละกิเลสความโกรธมันจึงแสดงบทบาทให้เหยียบเขี้ยวเลียเห็นฟันดุดาว่าร้ายให้แก่กันและกันทีนี้ก็ดูกะโหลกศีรษะเบื้องบนข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังกะโหลกศีรษะนี้ก็ให้มองให้เห็นเป็นกระดูกแม้จะมีมันสมองอยู่ก็ไม่ให้เห็นให้เห็นเป็นกระดูกกระดูกกะโหลกศีรษะนี้มันจะเป็นแทรกเป็นท่อนๆไปสำหรับรักษามันสมองในสมัยที่คนเรามนุษย์เรายังไม่ตายแล้วมันเข้ากันเป็นสลับหรือว่าเป็นเขี้ยวหมาตายก็ว่าได้มันใส่กันเกาะกันอยู่มองให้เห็นข้างบนข้างล่างข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังของกะโหลกศีรษะทีนี้เมื่อรวมกะโหลกศีรษะทั้งหมดแล้วไม่ใช่สวยงามแหละทีนี้น่าเกลียดน่ากลัวเพราะมันไม่รู้สึกอะไรกระดูกนั้นมันไม่รู้สึกแต่ว่าจิตอวิชชาตัณหามันมาใช้กะโหลกศีรษะ
เมื่อมองดูกำหนดให้ได้เราก็ดูลงไปกระดูกคอกระดูกคอก็เป็นท่อนๆแต่กระดูกคอนี้มีพิเศษอยู่คือเลื่อนได้ไม่ใช่ตั้งไว้เฉยๆเวลามนุษย์คนเราที่ยังไม่ตายเวลาจะดูข้างซ้ายข้างขวาก็เลื่อนเอาที่กระดูกคอนี่นะกระดูกคอนี้ต่อกับท่อนบนส่วนบนต่อกับกะโหลกศีรษะข้างล่างต่อกับกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังต่อลงไปก็เป็นกระดูกเง่าแขนกระดูกเกิ้งกระดูกเง่าแขนกระดูกไหปลาล่ากระดูกเง่าแขนทั้งสองข้างแล้วก็กระดูกแขนท่อนบนกระดูกแขนท่อนล่างมีสองดุกกระดูกมือกระดูกนิ้วมือเป็นข้อเนถ้าโดมาถึงนี่ก็จะเห็นว่าอัฐิกังกระดูก300 ท่อนกำลังนั่งภาวนาอยู่กระดูกนั่นแหละมันพานั่งถ้าไม่มีกระดูกนั่งอย่างนี้ไม่ได้มันจะกองลงในพื้นดินแต่นี่กระดูกสันหลังกระดูกหน้าอกกระดูกข้างกระดูกนี้สมัยมนุษย์คนเรายังไม่ตายมันป้องกันเครื่องในทางในมันมีตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าชีวิตคนเรามีอยู่ก็อาศัยเครื่องในนี่แหละหัวใจตับปอดเต็มไปหมดธรรมชาติมันก็สร้างโครงกระดูกสร้างกระดูกข้างป้องกันเวลาอะไรมาถูกต้องตำมันก็จะไม่ตายง่ายๆถ้าตำเข้าแรงๆมันตายได้เหมือนกันกระดูกข้างหักขับรถประมาทรถคว่ำกระดูกข้างหักบ่นว่ากระดูกไม่ดีตัวเองไปประมาทกระดูกข้างเพราะมันออกจากข้างมาติดกับข้างกระดูกสันหลังเขาก็ให้ชื่อว่ากระดูกข้างมันอยู่ข้างกระดูกสันหลังก็เป็นท่อนๆต่อลงไปจนถึงกระดูกบั้นเอวกระดูกบั้นเอวก็เป็นท่อนๆเอาจิตจ่อดูไปไม่ต้องนึกอะไรให้มากเพ่งดูในจิตว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งอยู่อย่างนี้กระดูกบั้นเอวก็ตั้งต่อกับกระดูกตะโพกกระดูกเกร็งเกเขาก็ว่ากระดูกตะโพกกระดูกเกร็งเกนี่เป็นที่ต่อของกระดูกขาท่อนบนส้นบนเป็นบวกนิดหน่อยแล้วกระดูกขาก็มาสวมตั้งที่ตรงนั้นทั้งสองข้างต่อลงไปก็เป็นกระดูกเข่ากระดูกเข่าคือกระดูกขาท่อนล่างส้นล่างมันต่อกับกระดูกแข้งส้นบนแล้วก็มีกระดูกสะบ้ากลมๆเวลาสมัยมนุษย์ยังมีชีวิตชีวาอยู่กระดูกสะบ้ากระดูกอันนี้มันก็ช่วยไม่ให้หัวเข่าหักง่ายๆเวลายกของหนักแบกของหนักหามของหนักอะไรต่อมีอะไรให้มันแข็งแรงขึ้นทั้งสองข้างก็เหมือนกันแล้วกระดูกแข้งท่อนส้นบนกระดูกแข้งท่อนส้นล่างก็ตั้งอยู่บนหลังเท้าเรียกว่ากระดูกแข้งส้นล่างมันเท่ามันตั้งอยู่กับกระดูกเท้าแ
แต่กระดูกแข้งนี่ก็มีสองดูกเหมือนกันคือว่าช่วยค้ำจุนไม่ให้มันหักง่ายๆธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนั้นกระดูกเท้าเพราะแข้งมันไปเท่าไปตั้งนั้นกระดูกแข้งกระดูกนิ้วเท้าก็เป็นซี่ๆเป็นท่อนๆดูให้มันเห็นให้ใจเห็นไม่ใช่คำพูดเห็นจิตดวงผู้รู้ให้รู้ว่านี่มันเป็นอย่างนี้ตามความเป็นจริงแต่จิตที่ยังไม่เข้าใจมันก็ค้านว่าไม่เห็นแจ้งไม่เห็นจริงแจ้งไม่แจ้งก็ตามให้กำหนดอยู่ทุกลมหายใจแล้วก็ดูตั้งแต่กระดูกพื้นเท่าขึ้นมากระดูกนิ้วเท่าขึ้นมาตลอดจนกระดูกแข้งก็ให้มองเห็นภาพนั้นๆทั้งสองข้างถึงกระดูกเข่ากระดูกสะบ้ากระดูกขากระดูกตะโพกกระดูกบั้นเอวกระดูกข้างกระดูกสันหลังกระดูกหน้าอกกระดูกมีดกระดูกไหปลาร้าทำไมจึงว่าเป็นกระดูกไหปลาร้าคนเราถ้าหากว่าเอากระดูกคอออกแล้วเอาไว้แต่กระดูกเง่าแขนแล้วก็ตั้งไว้เหมือนไหเหมือนหม้อที่เขาใส่ปลาล่าปลาเน่าปลาตายเขาเอามาดองมาหมักใส่เกลือใส่อะไรแล้วเขาเอาปากมันแคบไหปลาล่าหม้อปลาล่าไหปลาล่ามันแคบเขาก็มีทำที่ปิดดีคนเราถ้าเอากระดูกคอออกไปแล้วตั้งไว้แต่บ่าไหล่มันก็เหมือนไหปลาล่าเขาก็ให้ชื่อว่ากระดูกไหปลาล่าเหมือนหม้อปลาล่าไหปลาล่ากระดูกแขนกระดูกเง่าแขนกระดูกแขนท่อนล่างกระดูกมือกระดูกนิ้วมือเป็นข้อการกำหนดอธิกังกระดูก300ท่อนนี้คือว่าเพ่งในจิตให้มันเห็นอย่างใดเราก็ดูไปตามที่มันเห็นในจิตแล้วก็ให้มันเห็นอยู่ตลอดเวลาร่างกายนั่งก็เห็นกระดูกนั่งกระดูก300ท่อนนั่งอย่างนั่งภาวนาอยู่ก็ให้เห็นโครงกระดูกนี่มันนั่งภาวนาโครงกระดูกมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนมันเป็นของแข็งเป็นธาตุหินธาตุเหล็กก็ว่าได้จิตที่ไม่สงบจิตที่ไม่เห็นแจ้งในอธิกังกระดูก300ท่อนมันก็วุ่นวายถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็วุ่นวายในจิตเพราะจิตมันกลัวเจ็บจิตมันไม่ชอบทุกขเวทนาจิตมันชอบสุขเวทนาจึงให้ชื่อว่าจิตหลงจิตอวิชชาจิตตัณหาจิตไม่ละกิเลสพาร่างกายจิตใจวุ่นวายไปในทางที่ไม่สงบเพราะไม่เห็นอธิกังกระดูก300ท่อนของตัวเองที่เราบริโภคอาหารกินข้าวก็กินไปเลี้ยงกระดูกนี่แหละเลี้ยงกระดูก300ท่อนตั้งแต่เกิดจนตายแล้วก็กลับมาเอากระดูก300ท่อนอีกเกิดมาอีกก็ตายไปอีกแก่ชราก็ตายไปอีกแล้วก็กลับมาเอากระดูก300ท่อนนี่อีกอย่างนี้ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติวนเวียนอยู่อย่างนี้เมื่อผู้กำหนดอธิกังกระดูก300ท่อนของตัวเองเห็นแจ้งตั้งแต่กะโหลกศีรษะลงมาจนถึงกระดูกปลายมือปลายเท้า
จิตใจผู้นั้นจะเย็นสบายที่แท้ก็คือว่าอัฐิกังกระดูก300 ท่อนนั่นเองจิตมาเป็นทุกข์เป็นร้อนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็คือเลี้ยงกองกระดูกไว้นั่นเองเข้าใจว่ากองกระดูกมันจะไม่แตกไม่ทำลายแท้ที่จริงมันทำลายได้เกิดแล้วมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อเกิดมาแล้วไม่ใช่อยู่อย่างนี้มันมีแก่ขึ้นเมื่อแก่ขึ้นหมดขีดมันก็แก่ลงมีเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นอยู่อย่างนี้จิตให้รู้เท่าทันว่าที่แท้ก็คืออัฐิกังกระดูก300 ท่อนนั่นเองเมื่อเดินท่านก็ให้ดูกระดูกมันเดินถกเถกไปมาที่ไหนวิ่งก็ได้ถ้ายังเด็กยังหนุ่มมันก็วิ่งไปได้ขึ้นสูงลงต่ำขึ้นต้นไม้ก็ได้อะไรก็ได้กระดูก300 ท่อนมันไม่กลัวละเพราะจิตมันตั้งหากใช้มันส่วนกระดูก300 ท่อนนี่มันเป็นเพียงธาตุเป็นธาตุกรรมฐานอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเป็นธาตุกรรมฐานมองให้เห็นกำหนดให้ได้ถ้าหากว่ากำหนดกระดูก300 ท่อนตัวเองไม่เห็นอย่าไปกินข้าวกินแล้วมันปัญญาไม่เกิดกระดูกของตัวเองมีอยู่ก็ไม่ดูไปดูกระดูกคนอื่นไปหลงรักหลงชังกระดูกคนอื่นเพราะไม่ดูกรรมฐานอัฐิกังกระดูก300 ท่อนให้พากันดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่นให้โกรธให้ตัวเองว่าจิตมาอยู่อาศัยเป็นสิบปีกระดูก300 ท่อนของตัวเองก็ไม่ดูไปหลงรักหลงชังเราเกลียดชังคนโน้นคนนี้ก็คือว่าจิตหลงไปเกลียดชังกระดูก300 ท่อนตัวเราก็มีตัวคนอื่นก็เหมือนกันเราไปเกลียดไปชังกระดูก300 ท่อนฆ่าฟันลันแทงกันกระดูกมันไม่ว่าแต่ว่าบาปมันเป็นผู้ว่าใครทำให้กระดูก300 ท่อนของผู้อื่นแตกดับตายไปบาปอันนั้นก็จะมาถึงตัวเมื่อบาปมาถึงตัวก็บ่นเพ้อลำไรว่าข้าพเจ้าทำไมถึงได้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนก็เพราะว่าไม่กำหนดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองจึงได้ทำบาปทางกายพูดบาปทางวาจาไม่รู้สึกตัวคิดบาปทางจิตใจไม่รู้สึกตัวให้พากันเพ่งดูอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองจนเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเมื่อใดเวลาไหนใจนั้นมันก็ถอนกิเลสความโกรธความอิจฉาความพยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันได้ความหลงรักหลงชังก็จะหายไปโมโหโทโสก็จะลดน้อยถอยลงไปจนหมดสิ้นเพราะว่าที่แท้มันก็อัฐิกังกระดูก300 ท่อนเท่านั้นเองจิตไม่ดูจิตไม่ภาวนาดูมีแต่จิตโลภะจิตโลภมีแต่ความอยากมีแต่ตัณหากามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาตัณหาทั้ง3 ประการมันเต็มหัวใจอยู่จึงไม่รู้ไม่เห็นมีแต่โมโหโทโสฟุ้งซ่านรำคาญเจ้าโทสะเจ้าโมหะเจ้าราคะตัณหากระดูกตัวเองไม่รู้ไปรู้กระดูกคนอื่นจงดูตัวปฏิบัติตัวเองก็คือรวมจิตใจเข้ามาอัฐิกังกระดูก300 ท่อนมีหรือไม่
มีมันอยู่อย่างไรตั้งอยู่อย่างไรต้องดูกำหนดด้วยสติปัญญาของตัวเองจะไปคิดแต่ว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ไม่รู้ไม่เห็นอย่างไรจิตมันมาอยู่อาศัยเนี่ยมาหลงกินหลงนอนสนุกเฮฮาอยู่ในกองกระดูกเมื่ออยู่ในกองกระดูกทำไมไม่ดูตามันบอดหรือหูมันตึงหรือจึงไม่ได้ยินเสียงธรรมคำสั่งสอนจมูกไม่มีหรือปากเลี้ยนไม่มีหรือกายไม่มีหรือก็กายก็คือกองกระดูกมันมีมาตั้งแต่ในท้องแม่แต่อาศัยจิตอวิชชาจิตตัณหาจิตมัวเมาจิตไม่แจ้งในธรรมะปฏิบัติจิตโลเลโลเลไปโลเลมาฟุ้งซ่านรำคาญพระเนนถ้าใกล้จะออกพรรษาก็โลเลโลเลจะไปโน้นโลเลจะไปนี้โลเลจะไปกินเหนือกินใต้อะไรต่อมีอะไรมันไปที่ไหนดูมันก็ไปบนฟ้าหนึ่งไปตามดินหนึ่งไปในน้ำหนึ่งไปมาภายใน100 ปีมันก็ตายแล้วไปไหนก็ฝังดินถมแผ่นดินนั้นได้แต่มีแต่รายรับไม่มีรายจ่ายคนก็ตายแล้วก็ฝังดินถมดินกระดูก300 ท่อนก็ถมดินอยู่ในแผ่นดินนี่แหละในนั้นจิตใจเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้มันตื่นนอนหรือยังลุกขึ้นภาวนาดูอธิกังกระดูก300 ท่อนของตัวหรือยังไม่ดูรีบตั้งใจขึ้นมาลุกขึ้นถ้าง่วงเหงาหาวนอนถ้าเราอยู่ในกุฏิวิหารที่อยู่ของเราก็เดินจมกรมกลับไปกลับมาอย่าไปนั่งขี้เศร้าเหงานอนอยู่พากองกระดูก300 ท่อนโง่เขลาเบาปัญญาพิจารณาอะไรไม่ได้กินได้นอนได้เล่นหัวสนุกเพลิดเพลินได้แต่จะกำหนดอธิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองไม่ได้ก็อย่าไปมัวหลับมัวนอนนั่งภาวนาเดินจมกรมดูอธิกังกระดูก300 ท่อนเบื้องบนแต่พื้นเท่าขึ้นมาตลอดกะโหลกศีรษะเบื้องต่ำแต่กะโหลกศีรษะลงไปจนถึงกระดูกปลายมือปลายเท่ากระดูกนิ้วมือกระดูกนิ้วเท่ากระดูกเท่ากำหนดพิจารณาอยู่เห็นแจ้งอยู่ในจิตใจของตัวเองไม่ต้องไปบอกให้คนอื่นพิจารณาให้จิตผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเรานี่แหละดูกระดูกของตัวเองจนเห็นทุกอิริยาบถนั่งก็เห็นกระดูกนั่งนอนเหยียดยาวอยู่ในเสื่อในหมอนก็ดูกระดูก300 ท่อนเวลานอนมันตะแคงซ้ายเป็นอย่างไรกระดูก300 ท่อนมันตะแคงขวาเป็นอย่างไรมันนอนคว่ำนอนหงายก็ดูกระดูกเห็นกระดูกมันนอนเดี๋ยวมันก็หลับมาก็ตื่นก็ลุกขึ้นมาก็หากินก็เอามาเลี้ยงกระดูก300 ท่อนหนาวหน่อยก็ไม่ได้บนร้อนหน่อยก็ไม่ได้บนเจ็บหน่อยก็ไม่ได้บนถ้าจะตายก็ร้องหาคนนั้นคนนี้กลัวกระดูก300 ท่อนมันแตกมันดับมันตายมันไม่ไปไหนตายมันก็กองทับถมแผ่นดินนี่แหละในเมื่อเวลาอัฐิกังกระดูก300 ท่อนยังมีอยู่อย่าพากันประมาทละเลงหลงไหลไม่ได้จิตใจผู้รู้อยู่ภายในต้องเป็นผู้ตื่นขึ้นลุกขึ้น
ทำจิตใจของตนให้แจ้งใสหมดจดสะอาดไม่ให้มีอันใดที่จะมาปิดบังตาของเราได้ตาใจเพ่งดูเห็นคนก็เห็นกระดูก300 ท่อนไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่มันก็300 ท่อนเหมือนกันคนจะมากก็มากกระดูก300 ท่อนคนน้อยก็น้อยกระดูก300 ท่อนตัวของคนเรานี้เป็นอย่างไรบุคคลอื่นก็เหมือนกันผู้ใดไม่ใช้สติสมาธิปัญญาภาวนาดูอัตถิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองก็โง่เขลาเบาปัญญาอยู่อย่างนั้นแหละมืดมนอนทการไม่แจ้งในความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายเพราะว่าอวิชชาแปลว่าความไม่รู้วิชชาแปลว่าความรู้ความแจ้งในจิตในใจกำหนดอะไรก็แจมแจ้งในใจกำหนดกระดูกก็แจมแจ้งในกระดูกกำหนดเนื้อหนังมังสังอะไรอาการ32ก็แจ้งชัดไปหมดเพราะจิตเป็นผู้รู้ผู้เห็นจิตตั้งมั่นก็รู้เห็นได้ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นปล่อยให้อำนาจกิเลสฝ่ายต่ำมาย่ำยีหัวใจจนกระทั่งจิตใจลุกขึ้นภาวนาพิจารณาอัตถิกังกระดูก300 ท่อนไม่ได้จิตใจมันก็เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ไปไหนมาไหนที่เราบ่นกันว่าทุกข์อย่างนั้นไม่สบายอย่างนี้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นเขาลงเขาก็ไปติว่าหนทางหรือภูเขามันสูงมันต่ำมันชันอะไรความจริงภูเขาเขาไม่พูดกระดูก300 ท่อนเขาก็ไม่พูดจิตกิเลสจิตตัณหาจิตมานะทิฏฐิจิตไม่สงบจิตไม่ภาวนาจิตใจไม่รู้ตัวไม่รู้กายไม่รู้จิตไม่รู้วาจามันจึงพูดจึงคิดจึงนึกปรุงแต่งอยู่ตลอดกาลนี่แหละเจ้าอวิชชาเจ้าตัณหาเจ้ามานะเจ้าทิฏฐิสิ่งที่มีอยู่ดูไม่เห็นไปเห็นของภายนอกเห็นของภายนอกมีอะไรมันก็เกิดแก่เจ็บตายตายแล้วมันก็เปื่อยเน่าผุพังเหมือนกันอะไรมันวิเศษกว่ากันไปไม่มีคนจะอยู่ในกรุงในต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนชาติใดภาษาใดก็ตามไม่ว่าฝรั่งมังค่าจีนไทยญี่ปุ่นก็กระดูก300 ท่อนเหมือนกันเมื่อตายแล้วก็เน่าเหมือนกันเมื่อเน่าแล้วกลิ่นเหม็นมันก็เหมือนกันไม่แปลกกันไม่ว่าหญิงชายเด็กหนุ่มแก่ถ้าตายเน่าเปื่อยแล้วไปใกล้ไม่ได้แต่มีหนอนมีแมลงวันลุ่มกินเท่านั้นเองฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจงดูอัตถิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองให้เห็นแจ้งด้วยจิตใจของตัวเองไม่ใช่ว่าแจ้งแค่คำพูดหรือว่าเขียนหนังสือได้มองให้มันเห็นกำหนดให้ได้ไม่เห็นอย่าไปถอยความเพียรที่มันไม่เห็นคือจิตฟุ้งซ่านถ้าจิตสงบตั้งมั่นใสสว่างอยู่มันก็เห็นที่มันนั่งเฝ้านอนเฝ้ามาตั้งแต่เกิดจนใกล้จะตายอยู่ทุกลมหายใจเพราะไม่ดูไม่ภาวนาจึงไม่รู้ไม่เห็นอัตถิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองอย่ามาเข้าใจผิดคิดว่าร่างกายสังขารนี่เป็นของมั่นคงถาวรยั่งยืนแท้จริงร่างกายของคนเรานี่ก็คือกระดูกต่อกันไว้นั่นเองมันจะหลุดออกเมื่อใดก็ได้พระพุทธเจ้าท่านนับอ่านไว้ว่ามีอยู่ตั้ง300 ท่อน
แต่หมอแพทย์แผนปัจจุบันนับไม่ถึงคือเขาไม่ได้นับกระดูกอักกระดูกอ่อนเขานับแต่กระดูกแข็งเวลาฟังอัฐิกังกระดูก300 ท่อนนี้ไม่ให้จิตคิดไปที่อื่นรวมจิตเข้ามาอยู่ในกองกระดูกคือเวลานี้ให้ถือว่าตัวเราทุกคนสมมติว่ามันตายไปหลาย10 ปีแล้วแต่ยังเหลือกระดูกมาต่อกันไว้เวลาเราดูกองกระดูกดูโครงกระดูกไม่ต้องดูเนื้อดูหนังเพ่งเข้าไปว่าตัวเนื้อหนังนั้นมันตายไปนานแล้วเดี๋ยวนี้ยังเหลือแต่โครงกระดูกโครงกระดูกเนี่ยเป็นผีหลอกเวลานี้โครงกระดูกนั่งภาวนานั่งสมาธิก็ให้ดูหน้าดูตาแต่ไม่ต้องดูตาเป็นเนื้อดูกระโบกตากระโบกตานี่มันโหว่เข้าไปทั้งสองข้างเป็นกระดูกโหว่เข้าไปหรือกระดูกหลุบเข้าไปเหมือนเปลือกไข่ที่เขาทำอาหารแล้วทิ้งไว้หรือเอามาเรียงไว้เหมือนกระโบกตากระดูกนี้ก็ให้จิตดูว่าโครงกระดูกหรือกระโบกตานี่แหละให้จิตเห็นในจิตว่ามันเป็นยังไงก็ให้ดูให้มันเห็นแจ้งในจิตใจของตัวเองอย่าไปคิดว่าเป็นของสวยของงามกระโบกตาทั้งสองข้างเนี่ยถ้าเพ่งให้เห็นชัดแจ้งในจิตแล้วลูกตาไม่มีมันโหว่เข้าไปอาการที่มันโหว่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่สวยงามยังเหลือแต่โครงกระดูกทั้งสองข้างเมื่อเห็นแจ้งชัดแล้วก็ดูต่อลงมาดูดั้งจมูกกระดูกดั้งจมูกเนื้อหนังไม่ให้ปรากฏให้เป็นกระดูกก็เป็นรูโหว่เข้าไปเหมือนกันเป็น2 รูเข้าไปสมัยเมื่อคนเรายังไม่ตายน้ำมูกเวลาเป็นหวัดมันก็ไหลออกนี่เป็นของปฏิกูลโสโครกถ้าเห็นเป็นกระดูกแล้วไม่มีเนื้อหนังหุ้มความสวยความงามที่เราว่าจมูกงามไม่มีมันโหว่เข้าไปเป็นรูเข้าไปในกะโหลกศีรษะและให้เห็นว่าไม่งามด้วยที่ใครเห็นว่างามคือมันเป็นความหลงถ้าเห็นว่าดั้งจมูกนี่ไม่งามเป็นรูโหว่เข้าไป2 รูก็เป็นของขี้ร้ายขี้เหร่นี่แหละกระดูกดั้งจมูกต่ำลงมากว่านั้นหน่อยก็เป็นกระดูกคางข้างบนกระดูกคางข้างบนนี้ก็ให้เห็นเป็นกระดูกทีเดียวแล้วก็ให้เห็นฟันเห็นเขี้ยวเป็นซี่ๆจับอยู่ทั้ง2 ข้าง
ทั้งหมดนะให้เห็นเป็นกระดูกฟันกระดูกเขี้ยวกระดูกคางข้างบนถ้าดูรูปร่างกระดูกคางนี่ก็ไม่สวยไม่งามอีกที่เราไปเห็นวานอนเห็นลิงว่าขี้ร้ายขี้เหร่ยังดีกว่ากระดูกคางข้างบนของเราอีกนี่ไม่เป็นหน้าดูเลยเมื่อกำหนดได้ว่ามันไม่งามจริงๆก็ดูให้ทั่วทีนี้คางนี้มันมีกระดูกคางข้างบนที่ให้กำหนดนั้นมีกระดูกคางข้างล่างมันห้อยอยู่กระดูกคางข้างล่างเนี่ยห้อยอยู่ใต้กระดูกคางข้างบนดูให้มันเห็นเดี๋ยวนี้เวลานี้ไม่ให้จิตคิดไปที่อื่นให้เป็นบทกรรมฐานอธิกังกระดูก300 ท่อนให้เห็นฟันเห็นเขี้ยวเป็นซี่ๆด้วยคางข้างล่างเนี่ยมันโค้งขึ้นไปเกาะกันอยู่ทางบนสมัยเมื่อมนุษย์ยังไม่ตายแต่เดี๋ยวนี้มันตายไปแล้วยังเหลือแต่โครงกระดูกมนุษย์ไม่ว่าจะบริโภคอาหารบริโภคผลไม้กินอะไรก็ตามกระดูกคางข้างบนข้างล่างนี่เหมือนกับครกเหมือนกับสากครกสากตำน้ำพริกก็ว่าได้แต่ครกสากตำน้ำพริกนั้นมนุษย์มันตำข้างบนลงมาครกสากธรรมชาติคางข้างบนข้างล่างนี่ใช้คางข้างล่างตำขึ้นไปเพื่อให้อาหารแหลกมุ่นแหลกละเอียดเมื่อกลืนลงไปสมัยยังไม่ตายเหลือแต่กระดูกนะมันจะได้ละลายไปเลี่ยงเนื้อหนังมังสังในตัวนั้น ถ้าเรากำหนดมาที่นี่ก็จะเห็นอีกว่าคางข้างบนข้างล่างพร้อมด้วยฟันไม่งามเลยเหมือนกับผีหลอกนั่นแหละถ้าสมัยมันยังมีชีวิตอยู่คนแก่บางคนมันเนื้อหนังมันเหี่ยวแห้งไปหมดยังเหลือแต่หนังหุ้มเราไปดูก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันแกว่งเวลาเขากินอาหารมันกระทบขึ้นไปแกว่งล่องแรงอยู่เรื่อยจนกว่าจะอิ่มนี่คือว่ากระดูกคางเมื่อเห็นแจ้งในกระดูกคางข้างบนก็ขี้ร้ายขี้เหร่ข้างล่างก็ขี้ร้ายขี้เหร่เช่นนี้แล้วจิตอย่ามายึดถือกระดูกแต่นี่กะโหลกศีรษะมันกะโหลกศีรษะนี้ก็เข้ากันเป็นสลับกันคือว่ามนุษย์เมื่อมันยังไม่ตายนั้นมันมีมันสมองอยู่ในกะโหลกศีรษะถ้ามีอะไรมากระเทือนหกล้มแรงๆตกอะไรก็มักจะเอาถึงตายได้สมองแตกสมองเคลื่อนตายกะโหลกศีรษะนี่แหละป้องกันรักษาดูข้างหน้าดูข้างซ้ายดูข้างขวาดูข้างบนให้เห็นที่กระดูกมันสลับกัน
หรือว่าเข้าเป็นเขี้ยวหมาตายสลับกันดูให้เห็นส่วนในมันสมองก็ไม่ให้มันเป็นมันสมองล่ะให้มันเป็นว่างดูข้างในก็เห็นเป็นกระดูกให้จิตใจนั่นรู้ว่านี่แหละกะโหลกศีรษะกระโบกตาดั้งจมูกข้างบนข้างล่างพร้อมด้วยฟันด้วยเขี้ยวด้วยฟันที่จิตเราเห็นว่าฟันสวยฟันงามคนสวยคนงามไม่มีถ้ายังเหลือแต่โครงกระดูกพิจารณาเห็นอย่างนี้เสมอกันหมดไม่มีคนใดสวยงามวิเศษวิโสกว่ากันยังเหลือแต่โครงกระดูกไม่มีที่ตรงไหนที่จะมาสำคัญผิดคิดว่าเป็นของสวยของงามอัฐิกังกระดูก300 ท่อนทางนั้นเมื่อแจ่มแจ้งชัดเจนในกะโหลกศีรษะแล้วก็เลื่อนลงไปใต้กะโหลกศีรษะหรือว่าที่กะโหลกศีรษะตั้งอยู่นั้นให้ชื่อว่ากระดูกคอกะโหลกศีรษะนี่ตั้งไว้ที่กระดูกคอกระดูกคอนี้เป็นกระดูกเลื่อนได้เป็นกระดูกพิเศษก็ว่าได้ไม่เหมือนกระดูกอย่างอื่นกระดูกนี่มันเลื่อนได้เมื่อสมัยคนเรายังไม่ตายมีเนื้อมีหนังอยู่โน่นจะดูอะไรมันเลื่อนเอาที่นี่นะเลื่อนที่กระดูกคอหน้าตามันก็เลื่อนไปตามกระดูกคอนั้นมีหลายชิ้นทีนี้กระดูกคอก็ต่อกระดูกสันหลังกระดูกคอต่อกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังนั่นเป็นท่อนๆดูให้เห็นมันมีอยู่ในตัวในกระดูกนั้นสันหลังทุกคนแล้วก็มีกระดูกเง่าแขนทั้ง2 ข้างต่อเข้าไปถึงกระดูกหลังมีกระดูกไหปลาล่าก็ว่าหรือกระดูกมีดที่เรามองเห็นคนทางหน้ามันเป็นเหมือนด้ามมีดเหมือนมีดเหมือนด้ามมีดเขาก็ให้ชื่อว่ากระดูกมีดกระดูกไหปลาล่าถ้าเอาคอออกนะมันเหมือนตั้งไว้แล้วก็เหมือนไหปลาล่าดูให้เห็นนะว่ากระดูกคอมันตั้งอยู่ต่ออยู่กับกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังและกระดูกเง่าแขนทั้ง2 ข้างก็ต่อออกมาจากนั้นแล้วในกระดูกแขนนี่แหละมันมีกระดูกอันหนึ่งเขาให้ชื่อว่ากระดูกเกิ้งบางมันพาให้แขนคนเราสมัยที่ยังไม่ตายมันเลื่อนได้ท่อนบนหรือเขาว่าเกิ้งเขาก็ว่ามันเป็นเกิ้งเป็นบางแขนท่อนล่างต่อขึ้นมากระดูกแขนท่อนล่างต่อขึ้นมาทั้ง2 ข้างกระดูกแขนท่อนบนกระดูกแขนท่อนล่างเป็น2 ดูกทั้ง2 ข้างที่มันสร้างมาเป็น2 ดูกก็เพื่อให้ทนทานให้ได้นานเท่าที่จะนานได้ไม่ให้มันหักช่วยกันเวลามนุษย์ยังไม่แตกไม่ตายนั้นมันทำการงานอะไรก็อาศัยกระดูกแขนท่อนล่างให้มันแข็งแรงหน่อยธรรมชาติมันสร้างมา
เวลาเราภาวนาก็เพ่งให้มันเห็นกระดูกมันมาต่อกันที่ศอกข้อศอกที่มันทบส่วนล่างต่ำลงไปก็ไปต่อกับกระดูกมือ กระดูกมือนี่ก็เป็นท่อนๆต่อไปจนสุดก็เรียกว่าเป็นนิ้วนิ้วโป้นิ้วกลางนิ้วโป้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยทั้งสองข้างกระดูกทั้งนั้นแหละเราเนี่ยเมื่อเพ่งดูในกระดูกนี่แล้วมันไม่มีที่ไหนที่เรียกว่าสวยงามขี้ร้ายขี้เลที่สุดเมื่อดูสุดปลายมือปลายเท้าแล้วเป็นกระดูกทั้งนั้นเพราะมันตายนานๆแล้วจนหายเหม็นแล้วแต่นี่ก็มาดูกระดูกหน้าอกกระดูกหน้าอกกระดูกสันหลังเป็นท่อนๆแล้วกระดูกข้างกระดูกข้างนี้เป็นกระดูกป้องกันภัยอันตรายคือในสมัยเมื่อมนุษย์ยังไม่ตายโน่นตับไตไส้พุงปอดเนื้อหัวใจอะไรๆทั้งหมดมีแต่สิ่งที่จะแตกจะทำลายง่ายๆธรรมชาติมันก็สร้างกระดูกข้างกระดูกสันหลังกระดูกหลังป้องกันถ้ายังไม่ถึงข่าวตายก็อย่าให้มันตายง่ายๆเวลาพลัดตกหกล้มอะไรต่อมีอะไรถึงปานนั้นก็หลังหักกระดูกข้างหักกันอยู่เรื่อยๆเวลานี้เราดูให้รู้ว่าตำแหน่งกระดูกข้างตำแหน่งกระดูกสันหลังมันอยู่กงใดมีรูปร่างสีสันฐานอย่างไรก็ให้ดูตามความเป็นจริงนั้นจนถึงกระดูกบั้นเอวทีนี้เมื่อถึงกระดูกบั้นเอวถ้าเราตั้งไว้ดูข้างหลังก็เป็นรูปหนึ่งถ้าดูข้างหน้าก็เป็นรูปหนึ่งเห็นเป็นโครงกระดูกแล้วกันข้างในก็ว่างข้างนอกก็กระดูกข้างเป็นซี่ๆเป็นซีกๆถ้าดูตลอดมาตั้งแต่กระโบกตากระโหลกศีรษะแล้วคนขี้กลัวผีแล้วก็นอนไม่หลับเลยเพราะว่าผีกระดูกของเราเองมันหลอกอยู่ไม่ได้หยุดดูให้มันเห็นเพ่งดูถ้าจิตแน่วแล้วมันก็ปรากฏเมื่อปรากฏอย่างไรก็ดูไปอย่างนั้นนี่อัฐิกังกระดูก300 ท่อนให้ภาวนาอัฐิกังกระดูก300 ท่อนกระดูกบั้นเอวก็เป็นท่อนๆกระดูกบั้นเอวมันไปต่อกระดูกตะโพกกระดูกก้นกบกระดูกเก่งเกเขาก็ว่าเมื่อกระดูกบั้นเอวต่อตรงกลางแล้วก็มีกระดูกเง่าขาทั้งสองข้างมาต่อจากนี้อีกที่หนึ่งกระดูกขาท่อนบนมันเป็นกลมๆสำหรับมาสวมไว้ในที่มันเป็นม่องเป็นรูสมัยยังไม่ตายมันต่อกันตรงนี้ทั้งสองข้างแล้วว่ากระดูกเง่าขาท่อนบน ต่อนี่ท่อนล่างก็ต่อเข่าในเข่านี่ก็มีกระดูกแข้งขึ้นมาต่อกันให้ชื่อว่ากระดูกเข่ามันทบได้แล้วยังมีกระดูกสะบ้าคือมันเป็นกระดูกกลมๆแบนๆหน่อยสำหรับ
เมื่อสมัยมนุษย์ยังไม่แตกไม่ตายนั้นกระดูกนี่มันช่วยไม่ให้กระดูกขากับกระดูกเข่านะมันหลุดออกจากกันมันช่วยประคับประคองดูให้มันเห็นทีนี้กระดูกแข้งก็มาต่อกระดูกขาส้นข้างล่างกระดูกแข้งนี้ทั้งสองข้างก็มีสองดูกเหมือนกันดูกใหญ่เป็นสามเหลี่ยมส้นบนก็มาต่อกระดูกขาท่อนและส้นล่างกระดูกแข้งมาต่อตรงนี้แล้วก็ต่อลงไปทั้งสองข้างดูให้เห็นทั้งสองข้างสุดก็เป็นกระดูก ดูกแข้งไปสุดกระดูกแข้งเนี่ยไปตั้งกระดูกเท้ากระดูกตีนเท้าคือว่ากระดูกแข้งมันไปเท้าหลังมันทั้งกระดูกเท้าเป็นข้อเป็นท่อนต่อลงไปก็เป็นกระดูกนิ้วเท้านิ้วโป้นิ้วใหญ่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเหมือนกันมองให้เห็นแล้วบัดเนี่ยมองให้เห็นในจิตเป็นโครงกระดูกนั่งภาวนาฟังธรรมอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเมื่อเราพิจารณาจริงๆนั้นไม่เหมือนอธิบายนี้ให้มันเห็นแจ้งชัดดีเท่าไรก็เท่าเหมาะดีดูลงไปจนถึงสุดปลายมือปลายเท้าดูจากปลายเท้าขึ้นมาตลอดจน กะโหลกศีรษะจนเห็นเป็นโครงกระดูก300 ท่อนแต่ไม่ต้องไปเห็นแบบโรงพยาบาลหรือแบบเขาแขวนไว้ศาลาวัดอันนั้นมันอยู่นอกไม่เอาให้เห็นมีอยู่ในร่างกายตัวตนของเราทุกคนคำว่า อัฐิกังกระดูก300 ท่อนกำหนดขึ้นลงเบื้องบนเบื้องต่ำอยู่ตลอดจนเห็นชัดแจ้งในจิตในใจมองเห็นโครงกระดูกของตัวเองอยู่ตลอดเวลาโครงกระดูกนั่งสมาธิเป็นอย่างไรก็ดูนั่งแบบไหนก็ให้ดูโครงกระดูกของตัวเองมันนั่งมันยืนขึ้นกระดูกเมื่อยืนขึ้นมันเป็นรูปร่างอย่างไรดูเมื่อมันเดินไปทีนี้กระดูกก็ไม่ให้หลุดกำหนดว่าไม่ต้องหลุดเดินให้ดูกระดูกทุกอย่างมันจะเคลื่อนไหวไปมาให้ปรากฏแก่ดวงจิตดวงใจผู้กำหนดพิจารณานั้นทีเดียวเวลากระดูกเดินไม่ใช่สวยงามถกเถกไปอย่างนั้นแหละมองให้เห็นเวลาเดินก็เห็นกระดูกมันเดินเป็นโครงเป็นร่างอยู่ทีนี้เวลาไปรถไปลาก็ดูโครงกระดูกมันนั่งแล้วมันทำงานอะไรนั่งในรถในเรือในอะไรก็ตามโครงกระดูกไม่ให้ลืมอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเวลามันขึ้นรถเวลามันลงรถต้องระวังกระดูกมันจะหัก
เพราะมันยังเหลือแต่กระดูกทีนี้จนกระทั่งว่ายืนเดินนั่งนอนก็เห็นกระดูกนอนตื่นขึ้นมากระดูกตื่นเวลาพูดอะไรกระดูกมันพูดเวลากินกระดูกมันกินเวลาคนเราร้องไห้หัวเราะก็กระดูกมันร้องไห้หัวเราะกำหนดให้ไปมันทันอยู่อย่างนั้นตลอดเมื่อกำหนดกระดูกของเราให้มันแจ่มแจ้งชัดเจนกระดูกบุคคลผู้อื่นมันก็เหมือนกันไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าเด็กหนุ่มแก่ชราเหมือนกันอัฐิกังกระดูก300 ท่อนไม่มีใครสวยงามกว่ากันเท่ากันหมดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเพ่งจนกระทั่งเห็นคนจะเป็นชาติใดภาษาใดก็ตามฝรั่งบางค่ามันก็ยังเหลือแต่ดั้งจมูกแหลมไม่มีตาสีน้ำเงินตาขาวตาฟ้าไม่มีเหมือนกันหมดกระดูกโครงกระดูกกำหนดให้จิตใจดวงผู้รู้ดูโครงกระดูกของตนและของบุคคลผู้อื่นมาให้มันเห็นว่าเป็นของสวยของงามถ้าแท้มันไม่สวยไม่งามจิตหลงไปคิดนึกเอาเองในทางที่ผิดจึงมาเกิดราคะตัณหาฟุ้งซ่านรำคาญบวชในศาสนายังไม่ถึง100 ปีก็อยากศึกหาลาเพศก็เพราะไม่กำหนดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองถ้ากำหนดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองแจ่มแจ้งชัดเจนจิตจะไม่วุ่นวายนั่งก็เห็นกระดูก300 ท่อนเจ้ากระดูก300 ท่อนจะไปหลุดที่ไหนเนาะก็เดินไปก็เห็นมันเดินไปนั่งอยู่ก็เห็นกระดูกนั่งอยู่โครงกระดูกไม่ใช่ แต่เพียงคิดนึก ทำนั้นมันเห็นภาพในนั้นด้วยเพราะมันมีภาพกระดูกมันเป็นของแข็งมันเป็นภาพอยู่เป็นโครงท่านจึงว่า โครงกระดูกเมื่อต่อกันไม่ให้มันหลุดกันเลยเรียกว่าโครงเวลาเดินไปมันก็โครงเคลงนั่นแหละเรียกว่าโครงกระดูกไม่มีใครที่ว่าสวยงามกว่ากันโครงกระดูกทั้งนั้นจิตให้รู้ให้เข้าใจอย่ามาหลงโครงกระดูกของตัวเองว่าดีว่างามและอย่าไปหลงโครงกระดูกของบุคคลผู้อื่นว่าสวยว่างามของเราทั้งหลายพระองค์กำหนดพิจารณาถอยขึ้นถอยลงถอยลงถอยขึ้นชำนิชำนาญจนไม่หลงไม่ลืมจนไม่เข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นอย่างอื่นท่านเห็นว่ามันเป็นโครงกระดูกอยู่อย่างนั้นเจ้าตัวเราจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามอัฐิกังกระดูก300 ท่อนเนี่ยเขามีมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่คลอดออกมาก็มีแต่ว่าระยะนั้นมันยังเล็กอยู่ดูตลอดมาให้มันได้มันเล็กก็จริงแต่ว่ากระดูกยังไม่หักส่วนมากบุคคลเราเมื่อใหญ่แล้วกระดูกชอบหักบางคนก็แข้งหักบางคนก็ขาหักดูข้างหักดูแขนหักคอหักอะไรต่ออะไรนะคือไม่กำหนดพิจารณาไม่รักษาตัวเองพ
พระพุทธเจ้าท่านรักษากระดูก300 ท่อนท่านได้ถึง80 ปีไม่มีอะไรหักดีหมดคนเราบางคนยังไม่ถึง80 ปีนะหักโน่นหักนี่แล้วนอกจากหักแล้วก็ตายอีกเพราะไม่กำหนดอธิกังกระดูก300 ท่อนสติสมาธิปัญญาจึงไม่เกิดจึงรักษาอธิกังกระดูก300 ท่อนของตนตลอดรอดฝั่งไม่ได้จงกำหนดพิจารณาอย่ามานั่งเฝ้าอธิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองอยู่ไม่กำหนดพิจารณามาหวงกระดูกหวงกระดูกเหมือนสุนัขเมื่อมันได้กระดูกสัตว์แล้วมันมากัดกัดกินกระดูกแห้งกระดูกไม่มีเนื้อคนเราทุกคนเมื่อกำหนดถึงขั้นกระดูกอธิกังกระดูก300 ท่อนมันมาหลงกระดูก300 ท่อนแท้ๆมันดีตรงไหนพิจารณาดูข้างหน้าเป็นอย่างไรดูข้างหลังเป็นอย่างไรดูตามระเบียบขึ้นระเบียบลงเป็นอย่างไรมันมีจริงหรือไม่มีจริงความจริงมันมีอยู่แต่อาศัยจิตฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่นกระดูกของตัวเองมี300 ท่อนก็ไม่ได้นับไม่ได้อ่านโครงกระดูกผีหลอกอยู่ทั้งนั่งมันก็หลอกเวลานั่งยืนมันหลอกเวลายืนเดินมันหลอกเวลาเดินกินข้าวกินน้ำกระดูกมันก็แสดงบทบาทแต่จิตมันไม่น้อมนำเข้ามาจึงได้ลุ่มหลงมัวเมาไปตามกิเลสของโลกถ้ามันเห็นเป็นโครงกระดูกนั่งก็เป็นโครงกระดูกอย่างนี้อย่างนี้ยืนก็เป็นโครงกระดูกอย่างนี้อย่างนี้เดินก็เป็นโครงกระดูกเดินอย่างนี้นอนก็เป็นโครงกระดูกนอนอย่างนี้ไหว้พระกระดูกเป็นอย่างทำท่าอย่างนี้นั่งสมาธินั่งขัดสมาธิก็เห็นโครงกระดูกมันนั่งแล้วว่าสติสัมปชัญญะตามรู้ตามเห็นอธิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองอยู่และไม่ปล่อยให้ความวิปลาสคาดเคลื่อนมาทับถมใจไปเห็นว่าเป็นของมั่นคงถาวรเป็นของสวยของงามมันไม่ถูกที่ถูกมันต้องเห็นอธิกังกระดูก300 ท่อนต่อกันไว้ ไม่มีใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่มันตายแล้วเนื้อหนังมังสันหลุดลอยไปหมดแล้วกระดูกมันมีอยู่เท่าเก่าของใครก็ตามพระพุทธเจ้าท่านจึงให้สาวกทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานทั้งมวลกำหนดอธิกังกระดูก300 ท่อนให้มันเห็นแจ้งในจิตใจใจมันจะได้ละกิเลสราคะตัณหาภายในให้หมดสิ้นไปจะได้ละกิเลสโทสะในจิตในใจให้หมดไปสิ้นไปจะได้ละโมหะอวิชชาตัณหาในจิตใจให้หมดไปสิ้นไปเพราะที่จิตมาหลงอยู่ในรูปขันธ์อันนี้ในโครงกระดูกอันนี้เพราะไม่กำหนดพิจารณาอธิกังกระดูก300 ท่อนให้ดีเกิดมาดีใจเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลเวลามันเป็นทุกข์เป็นร้อนไม่ได้สมความปรารถนาก็ร้องไห้กระดูกมันร้องไห้ก็ให้ดูกระดูกมันร้องไห้มันไม่มีน้ำตาหรอกมันอ้าปากร้องไปอย่างนั้นแหละดูให้เห็นไม่เห็นอย่าส่งใจไปที่อื่นมันเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรตามรู้ได้ก็เป็นศีลเป็นธรรม
เป็นธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นแจ้งชัดว่าร่างกายกองกระดูกเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนี้นั่นแหละก็เหมือนกับว่าพระธรรมท่านสอนพระพุทธท่านสอนพระธรรมสอนพระอริยสงฆ์เจ้าสอนให้จิตใจตัวเรารู้ไม่ใช่ให้กระดูกมันรู้ให้จิตใจหลงเนี่ยไม่ให้มาหลงกระดูกดังนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายอย่ามัวประมาทอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองดูไม่ได้ไม่เห็นไม่ยอมลุกขึ้นภาวนาดูอัฐิกังกระดูก300 ท่อนของตัวเองให้แจ่มแจ้งแล้วก็จะเห็นของคนอื่นผู้อื่นทั่วๆไปเต็มโลกก็เหมือนกันหมดนี่แหละอัฐิกังกระดูก300 ท่อนทุกคนจงพากันกำหนดพิจารณาให้แจ่มแจ้งชัดเจนภายในจิตใจของตนให้ได้จนจิตใจไม่หลงไม่ลืมใครจะหัวเราะร้องไห้ใครจะดีใจเสียใจมันก็แค่กระดูก300 ท่อนนั่นแหละตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้เห็นแจ้งภายในจิตใจเมื่อเห็นแจ้งเต็มที่มันจะถอนในตัวละกิเลสความโกรธมันจะหมดไปกิเลสความโลภความอยากได้มันจะหมดไปมันเอามาอะไรเอามาตกมาแต่งกระดูก300 ท่อนหรือเอาผ้ามาแต่งสวยๆมันสวยไหมมันก็ไม่สวยมันกระดูก300 ท่อนผีหลอกตลอดเวลาจิตให้รู้ให้เข้าใจเมื่อผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนามาแจ้งในอัฐิกังกระดูก300 ท่อนใจร้อนเป็นไฟไม่มีใจจะเย็นเป็นเหมือนน้ำแข็งนั่งก็เย็นนอนก็เย็นไปไหนมาไหนพูดจาปราศัยก็ไม่โหกหักสังวรระวังอยู่ที่ไหนไปที่ไหนทำอะไรแล้วว่าอินทรีย์สังวรรักษาตารักษาหูรักษาจมูกลิ้นกายทุกอย่างได้เพราะกำหนดอัฐิกังกระดูก300 ท่อนฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะได้รับความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังวันเวลาที่หมดสิ้นไปโดยไม่ได้ทำอะไรที่เป็นคุณค่าเป็นประโยชน์แก่ตนเองบ้างในชีวิตที่เกิดมาในโลกและได้พบพุทธศาสนานี้ช่างเป็นชีวิตที่น่าเสียดายยิ่งนักเวลาแม้เป็น1 นาทีที่ผ่านเลยไปนั้นแม้ว่าจะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลสัก10 ล้าน100 ล้านก็ไม่สามารถซื้อคืนกลับมาได้ฉะนั้นสิ่งที่น่าเสียดายในโลกนี้จะมีอะไรน่าเสียดายเท่ากับปล่อยให้วันเวลาผ่านเลยไปโดยเปล่าประโยชน์แม้นว่าเพียงแค่นาทีเดียวโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ